วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพามากินส้มตำแตงกุ้งสดมาดึกกว่านี้ดูดิมีขนมจีนมีไข่ต้มปลาหมึกและทอดแล้วก็ผักไม่พูดมากแหละจัดเลยดีกว่าชะอมเผ็ดมากกุ้งทอดตัวปลาร้า